สวัสดีครับนี่คือช่วงแถมนะครับชื่อช่วงนิทานสอนใจครับผมเนื่องด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ยหนังสือการ์ตูนกับแอนิเมชันกำลังเข้ามากลืนนิทานหายเข้าไปทุกทีผมก็เลยเอานิทานสอนใจหรือนิทานอีสปเนี่ยเอากลับมาเพื่อเป็นแง่คิดให้กับทุกท่านครับแต่จะเอานิทานก่อนนอนเด็กๆมาเล่าเนี่ยก็คงจะเบื่อหรือเคยฟังกันมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยผมจึงจะนำเสนอเฉพาะนิทานสอนใจที่เอาไว้สอนผู้ใหญ่หรือสอนวัยรุ่นซึ่งจะหาอ่านหรือหาดูกันไม่ได้ง่ายๆนะฮะในเรื่องที่ผมจะเล่านี่นะครับชื่อเรื่องหนึ่งพรตลอดชีวิตซึ่งผมเป็นคนแต่งเรื่องนี้เองครับอยากจะบอกว่าใครที่เป็นหนุ่มๆเพลย์บอยหรือหนุ่มเจ้าชู้เนี่ยเรื่องนี้ต้องฟังเอาไว้เลยนะครับผมหรือใครมีแฟนแบบนั้นเนี่ยก็ส่งไปให้เขาดูกันนะครับเอาล่ะรับฟังกันได้เลยครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านที่ชื่อว่าหนึ่งพรตลอดชีวิตเป็นหมู่บ้านที่ทุกคนในหมู่บ้านจะรับพรจากพระเจ้าคนละหนึ่งข้อซึ่งสามารถจะขออะไรก็ได้ชายคนหนึ่งข้าขอให้พืชพันธุ์ในไร่ของข้าเจริญงอกงามมาเลี้ยงครอบครัวข้าได้ตลอดชีวิตหญิงนางหนึ่งขอให้ครอบครัวของฉันสุขภาพดีไม่เจอโรคภัยไข้เจ็บตลอดชีวิตและอีกสารพัดคำขอที่ทุกคนในหมู่บ้านจะขอพรและสิ่งที่ขอนั้นจะสำเร็จผลและจะติดตัวผู้ขอไปตลอดชีวิตของเขาและในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นคนเจ้าชู้มากเขามีความสุขกับการทำตัวให้ดูมีเสน่ห์และคอยออกนอกบ้านไปหวานเสน่ห์กับสาวๆในหมู่บ้านวันหนึ่งพอถึงคิวที่เจ้าหนุ่มพระเสน่ห์คนนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ขอพรของตนเองเขาจึงบอกกับพระเจ้าว่าข้าขอให้ในยามราตรีมีสาวงามร่วมหลับนอนกับข้าวันละ1 คนโดยแต่ละคืนจะต้องเปลี่ยนคนไม่ซ้ำหน้ากันด้วยไปตลอดชีวิตของข้าพระเจ้าได้ยินก็ถึงกับงงจึงถามไปว่าเจ้าแน่ใจแล้วหรือกับการตัดสินใจของเจ้าน่ะชายหนุ่มบอกแน่นอนที่สุดจะมีชายใดบนโลกที่ไม่ต้องการร่วมหลับนอนกับสาวงามไม่ซ้ำหน้าทุกคนบนโลกต้องอิจฉาข้าแน่นอนพระเจ้าได้ยินดังนั้นจึงประทานพรตลอดชีวิตนี้ให้แก่ชายหนุ่มพราวเสน่ห์ไปและในคืนแรกพรก็แสดงผลจู่ๆก็มีหญิงงามเดินมาที่หน้าบ้านชายหนุ่มพร้อมกล่าวว่าสวัสดีค่ะข้าเป็นหญิงงามที่พระเจ้าส่งมาของวันที่1ข้ามาร่วมหลับนอนกับท่านค่ะชายหนุ่มไม่รอช้ารีบคว้าหญิงงามคนนั้นมาร่วมหลับนอนจนสมอารมณ์หมายและเธอคนนั้นก็จากไปในตอนเช้าของวันต่อมาชายหนุ่มมีความสุขและพึงพอใจกับพรอันนี้มากเหลือเกินในแต่ละคืนเขาจะใจจดใจจ่อเฝ้ารอหญิงงามที่พระเจ้าส่งมาในแต่ละคืนอย่างหมกมุ่นแต่แล้วในคืนหนึ่งชายหนุ่มพระเสน่ห์ถึงกับต้องตาค้างพูดไม่ออกได้แต่จ้องมองเธอคนนั้นอยู่หน้าประตูเมื่อพระเจ้าส่งหญิงงามคนหนึ่งมาเพราะเธอคนนั้นมีองค์ประกอบตรงตามความต้องการความชอบทุกอย่างของหนุ่มพระเสน่ห์ไม่ว่าจะการพูดการจารอยยิ้มและรูปร่างหน้าตาชายหนุ่มร่วมหลับนอนกับเธอคนนั้นและกล่าวว่าได้โปรดแต่งงานกับข้าเถิดข้าชอบเจ้าและข้ารักเจ้าเหลือเกินแต่สาวงามคนนั้นบอกว่ามิได้หรอกท่านข้าถูกส่งมาจากพระเจ้าและข้าสามารถอยู่กับท่านได้เพียงแค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นพรุ่งนี้ไปเราจะไม่มีวันได้เจอกันอีกเพราะท่านต้องเจอกับหญิงงามคนอื่นต่อไปไม่ซ้ำหน้าทุกๆคืนชายหนุ่มนิ่งเงียบก่อนที่จะกล่าวว่านั่นสินะข้าลืมไปว่าข้ายังต้องร่วมมีความสุขกับหญิงงามอีกตั้งหลายคนตลอดชีวิตข้าจะมาแต่งงานได้อย่างไร วันรุ่งขึ้นหญิงงามผู้นั้นก็จากไปแต่ชายหนุ่มกลับรู้สึกเศร้าส้อยอย่างบอกไม่ถูกและหาสาเหตุไม่ได้ว่าเหตุใดหนอทั้งที่ข้ามีหญิงสาวให้รออีกตั้งมากมายแต่ลึกๆภายในจิตใจข้ารู้สึกเดียวดายเหลือเกินคืนแล้วคืนเล่าในทุกๆคืนก็ยังคงมีหญิงงามไม่ซ้ำหน้าที่พระเจ้าส่งมาให้ในแต่ละคืนอย่างไม่ขาดสายชายหนุ่มพระเสน่ห์คนนั้นพบรักกับหญิงสาวของพระเจ้าอีกหลายต่อหลายคนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากเธอคนนั้นสามารถมาร่วมอยู่ด้วยได้แค่1 คืนและก็จะไม่ได้เจอกันอีกตลอดกาลวันเวลาผ่านไปหลายปีเข้าจนกระทั่งชายหนุ่มพราวเสน่ห์คนนั้นกลับกลายเป็นแค่ชายแก่ชราภาพเขาไม่สามารถร่วมหลับนอนกับใครได้อีกแล้วเขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับการเจอหญิงงามไม่ซ้ำหน้าอีกต่อไปแล้วแต่หญิงงามก็ยังคงมาหาในแต่ละคืนไม่ซ้ำหน้าเช่นเดิมจนกระทั่งชายชรากล่าวโปรดเถิดข้าไม่ต้องการร่วมหลับนอนกับพวกเจ้าแล้วโปรดหยุดด้วยดูแลข้าสักพักได้ไหมหญิงงามกล่าวว่าไม่ได้หรอกท่านเพราะพรของท่านคือในแต่ละคืนให้มีหญิงงามมาร่วมหลับนอนกับท่านข้าไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้นอกจากร่วมหลับนอนกับท่านคืนแล้วคืนเล่าที่ชายชราบอกกับหญิงสาวในแต่ละคืนทุกคนว่าโปรดเถิดด้วยโปรดข้าเหงาเหลือเกินดูแลความสบายกับข้าหน่อยอยู่เป็นเพื่อนข้าทีแต่ก็ไม่มีหญิงงามคนใดจะทำเช่นนั้นให้ได้เลยเนื่องจากว่าพรของพระเจ้าที่ขอเอาไว้มีเพียงแค่ว่ามาร่วมหลับนอนกับชายชราตอนนี้ชายชราเข้าใจแล้วว่าอะไรคือความเดียวดายลึกๆที่เคยรู้สึกตอนเจอกับเธอคนนั้นที่เขาเคยขอแต่งงานเป็นคนแรกนั่นก็คือข้าขาดความอบอุ่นจากคนรักที่แท้จริงนั่นเองสิ่งที่ข้าได้รับมาตลอดชีวิตก็คือความสุขชั่วคราวในแต่ละคืนที่ไม่ได้มีความอบอุ่นจากคนรักเลยชายชราคิดได้แล้วว่าข้าต้องการคนรักข้าต้องการคนที่จะมาอยู่เคียงข้างข้าต้องการคนที่จะมาดูแลข้ายามแก่เฒ่าข้าต้องการคนที่จะมาร่วมนอนกอดอย่างอบอุ่นและพลอยหลับไปกับข้า
ชายชราจึงเดินออกไปที่หมู่บ้านเพื่อเดินไปหาใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่ร่วมกับตนแต่พอเดินออกไปก็เห็นแต่คนที่แก่ชราภาพเหมือนตนอยู่กันเป็นคู่รักอย่างมีความสุขหรือไม่ก็เห็นคนอื่นที่ทำท่ารังเกียจตนเองเนื่องจากตอนนี้ตนเองไม่ใช่ชายหนุ่มพราวเสน่ห์อีกต่อไปแล้วแต่เป็นแค่ตาแก่หนังเหี่ยวที่ไม่มีใครเหลียวแลชายชราคุกเข่าและวิงวอนต่อพระเจ้าว่าด้วยโปรดเถิดข้าไม่ต้องการหญิงงามอีกต่อไปแล้วข้าต้องการคนรักข้าต้องการความอบอุ่นอย่างแท้จริงพระเจ้าตรัสกับชายชราว่ามิได้หรอกเจ้าได้ใช้พรของเจ้าไปเสียแล้วเจ้าไม่สามารถย้อนเวลาหรือขอพรข้อใหม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเจ้าได้ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของเจ้าไปแล้วและพระเจ้าก็หายตัวไปชายชรากลับมาบ้านนอนอย่างอิโรยหมดอะไรตายอยากและกำลังจะสิ้นลมไปในห้องอันเย็นชื่นอย่างเดียวดายและจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูที่ดังขึ้นและมีหญิงงามเดินเข้ามาพร้อมพูดว่าสวัสดีค่ะข้าเป็นหญิงงามที่พระเจ้าส่งมาของวันที่ 27,375 ข้ามาร่วมหลับนอนกับท่านค่ะจบบริบูรณ์นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนุ่มๆที่คิดว่าการออกไปเที่ยวกลางคืนทุกวันและได้สาวกลับบ้านมาด้วยไม่ได้แปลว่านั่นคือความสุขที่แท้จริงเพราะพอมาถึงวันหนึ่งที่คุณต้องการความรักคุณก็จะไม่เหลือใครที่จะอยากมาอยู่ร่วมกับคุณอีกต่อไปเพราะคุณตัดสินใจที่จะเลือกหาความสุขแบบนั้นมาตั้งแต่แรกชีวิตคนเราสามารถเลือกหาความสุขได้แต่จะหาความสุขที่แท้จริงได้หรือเปล่าอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง